ขับไปรอสวยดังดังๆหน่อยเร็วไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับให้อยู่แล้วไม่ต้องกลับสวยๆจ้าสวยสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีแม่ๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราช่องฟังคำเหมือนเช่นเคยครับวันนี้เราก็มาหาชัยมงคลนะครับเรามีอ้อยมาฝากชัยมงคลนะครับวันนี้เราเดินสายปันสุกแต่เช้าเลยนะครับผมเอาของอร่อยมาให้พาชัยมงคลนะครับอ้อยที่เราแบ่งกันเมื่อวานนะครับผมชัยมงคลก็ยังไม่ได้นะครับผมก็เลยวันนี้ผมก็เลยจะเอามาให้ชัยมงคลนะครับผมสวัสดีครับเร็วขับรอสวยดังหมุนไปถอยหมุนครับเราให้หนึ่งมัดก่อนนะครับพายเชมงคลของเราอกัดครั้งเดียวหมดเลยนะครับผมหนึ่งลำนะครับอร่อยไหมครับชัยมงคลครับอร่อยไหมครับนี่สไตล์พ่อรูปหล่อนะครับเวลากินอาหารจะชอบเหน็บงานะครับผมชอบเอาอ้อยเอาหญ้าเหน็บงานะครับผมพรุ่งนี้เราก็จะไปแห่งานนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่เราต้องเซฟตัวเองนะครับเพราะว่าอย่างนี้ช่วงนี้ก็ช่วงน่ากลัวด้วยครับผมโควิดก็มานอกเยอะแล้วนะครับผมระบาดเยอะแล้วนะครับผมหวานไหมใช่บางคนหวานไหมครับบนสูงหวานไหมบนบ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบายแล้วลูกบ๊ายบายบ๊ายบายนี่ครับเท่มากเลยเราให้3มัดนะครับผมกองไว้ตรงหน้าเลยนะครับมีของอร่อยแล้วก็แบ่งปันกันกินนะครับจะได้เพิ่มความหวานนะครับผมนานๆจะได้กินอ้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อ้อยก็หายากนะครับทุกคนช่วงนี้ก็กำลังเร่งปลูกหญ้านะครับเพราะว่าฝนตกบ่อยนะครับแล้วก็มีสถานที่ให้ปลูกนะครับพอดีทางหมู่บ้านนะครับตกลงให้ปลูกหญ้ารอบๆริมฝั่งสระนะครับก็เลยได้มีที่ปลูกเยอะนะครับก็เลยจับจองแล้วก็ปลูกหญ้าให้ช้างนะครับอู้วิธีกินของแชมป์บางคนนะครับในสุดเท่เลยนะครับเท่มากๆเลยครับไม่ต้องให้ลำอ้อยถูกดินเลยนะครับผมอู้ฉลาดมากๆเลยนะครับมีงาก็ใช้อย่างไปให้เกิดประโยชน์นะครับผมสุดเท่สุดหล่อเลยนะครับแบบนี้ใครจะแย่งนะครับผมไม่ได้แน่ๆเลยครับเพื่อนๆจะแย่งนี้คงลำบากนะครับเพราะว่าห่อไปเยอะขนาดนี้นะครับผมสุดยอดเลยนะครับช้างทราของเราไม่ว่าจะเป็นช้างเพศเมียหรือว่าเพศผู้นะครับอ้วนทุกเชือกเลยนะครับนี่ครับผมเจ้าอ้วนชัยมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นช้างผู้ช้างเมียไม่มีแพ้กันนะครับเรื่องของอ้วนนะครับสุดยอดเลยครับอ
เดี๋ยวเราเอาอ้อยให้แชร์บางคนแล้วเราก็จะเอาไปให้เจ๊ขมื่นของเราต่อนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขมื่นนะครับบ๊ายบายเร็วแชร์บางคนจะไปแล้วบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายครับเดี๋ยวผมพาไปดูเจ๊ของเราต่อนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับขมื่นแล้วนะครับผมขมื่นเห็นอ้อยแล้วจ้าก่อนแล้วขมื่นสวยๆจ้าก่อนเร็วเสียงดังจ้าเสียงดังเสียงก่อนดังๆเสียงดังๆเสียงดังๆหน่อยเร็วจ้าตอนนี้เราก็บำรุงความหวานแต่เช้าเลยนะครับผมกินของหวานแต่เช้าเลยของมือของเราให้ขมือของเราได้กินอร่อยอร่อยนะครับผมเพิ่มความหวานแต่เช้านะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณ FC ผู้ใจดีมากๆเลยนะครับหลังจากที่เราแบ่งไปให้ชายแชร์มงคลแล้วก็เอามาให้เจ๊ของเราได้กินด้วยนะครับช่วงเช้าๆนะครับก่อนที่จะทำความสะอาดหลักนะครับให้เขาได้กินของหวานๆก่อนนะครับอิ่มทุกวันนะครับผมดูพุงนะครับโอ้โหอิ่มมากๆเลยนะครับกินยากก็ไม่เหลือเลยนะครับผมเหลือแต่เศษแห้งๆนะครับโอ้ยพายลมด้วยพรุ่งนี้เจ๊ก็จะเดินทางไปแห่งานแล้วพรุ่งนี้เจ๊จะแห่งานที่อำเภอสังขะนะครับผมไป3เชือกนะครับไปกับแชร์มงคลขันเงินแล้วก็คำเหมือนนะครับหวานไหมครับขมื่นหวานไหมเนาะอ้อยแบบนี้อ้อยยังไม่โตเต็มที่นะครับอ้อยกำลังอ่อนๆ นะครับผมความหวานนี่ก็คงจะไม่รู้ครับผมยังไม่ได้ชิมนะครับผมว่าจะหวานดีหรือเปล่านะครับแต่เรื่องกินง่ายนี่กินง่ายแน่นอนครับเพราะว่าเป็นอ้อยที่อ่อนนะครับอ้อยยังไม่โตเต็มที่นะครับหันมองฝั่งนู้นพี่ดาวมองหน้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปฝากพี่ดาวด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเอาไปให้พี่ดาวด้วยครับเพราะว่าพี่ดาวนี่ยืนมองหน้าแล้วนะครับพี่ดาวสวัสดีจ้าก่อนเร็วอยู่ไกลๆก็สั่งได้ครับผมเพราะว่าถ้ามีของกินนะครับไม่ต้องสั่งก็ได้ครับดูครับอยากกินของอร่อยทำยังไงครับในสุดยอดมากเลยเก่งๆๆมีแต่เชื่อเก่งๆเลยนะครับไม่ต้องกราบให้อยู่แล้วไม่ต้องกราบพอแล้วพอแล้วไม่ต้องกลับพอให้แล้วอึ๊บเอาไปหมดเลยเพิ่มความหวานแต่เช้าเลยนะครับผมช่วงเช้านี้ก็ปั้นสุกนะครับผมมาปั้นสุกแต่เช้าเลยนะครับผมช่วงเช้าๆครับบรรยากาศดีๆนะครับผมอ
อร่อยแล้วครับพี่ดาวยังเหลืออีกเชือกหนึ่งครับผมขันเงินครับนู่นขันเงินอยู่ใกล้เลยครับเดี๋ยวเราจะเดินเอาไปให้ขันเงินด้วยนะครับผมให้พี่ดาวกินแล้วให้คำเหมือนกินแล้วนะครับชายมงคลก็กินด้วยนะครับวันนี้สี่เชือกนะครับเดี๋ยวเราไปหาขันเงินกันครับจ้าหน่อยเร็วจ้าสวยจ้าสวยจ้าโอ๊กหน่อยเร็วเสียงโอ๊กดังๆโอ๊กดังๆโอ๊กโอ๊กโอ๊กก่อนเพิ่มความหวานซะหน่อยครับผมแค่นี้ยังอ้วนไม่พอนะครับสาวอวบของเราแต่ละเชือกต้องเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับต้องขอบคุณพี่กุ๊กมากๆนะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ได้ซื้ออ้อยมาให้น้องช้างใต้สะพานของเราได้กินนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับอร่อยมากเลยครับชาขมือเรายืนหลับตากินอย่างสบายเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่เมตตาชาวช้างมาโดยตลอดนะครับขอให้ท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญล่ำล่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอย่าเจ็บอย่าจนตลอดไปนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องพังคำเหมือนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ